สวัสดีครับนะวันนี้พานามาตกปลาที่ห้วยกุดจงนะครับที่จังหวัดศรีสะเกษนะครับนี่ครับสภาพหมายก็ประมาณนี้นะครับนะครับนี่ครับผมได้ลงไป2 คันเลยครับหมายสวยมากๆครับก็มีร่องรอยน้ำเข้ามาตกนะครับมีไม้งามนี่ครับแล้วก็นู่นนะครับไม้งามก็ลองดูว่าจะเป็นยังไงครับนี่ครับฝายห้วยกุดจงนะครับนะหมายนี้ที่จอดรถก็สะดวกนะครับจอดข้างบนนี่ครับร่มรื่นทั้งวันนะครับนานๆที่จะมาตกหมายนี้นะครับก็ใช้ได้ครับหมายนี้ครับขณะนี้เวลาบ่าย3:19 นาทีนะครับนะสรุปว่าวันนี้เรากินแห้วนะครับนะไม่ได้ปลาสักตัวนะครับผมเดี๋ยวคราวหน้าผมจะมาลองใหม่นะครับสวัสดีครับ